สวัสดีครับผมมีรถใหม่เข้ามานะครับผมสดๆร้อนๆเลยเป็นตัว Honda Phantom 200cc นะครับรุ่นไลไฟให้ดูตัวรวมก่อนนะครับคันนี้แบบเอามาแบบยังไม่ล้างนะครับยังแบบขายแบบตามสภาพไปเลยมาดูแต่ละจุดกันนะครับคันนี้เดิมๆนะครับไม่มีของแต่งเดิมเลยวิ่งน้อยนะครับไมล์ 47,000 กว่าโลไอ้ที่เห็นโสมๆนี่คือเขาใช้งานทุกวันนะครับพวกนี้ก็ปัดเงาก็สวยแล้วนะครับไฟเลี้ยวนะครับสวยสวยทั้ง4ด้านนะครับหน้าหลังนะครับรถใช้งานนะครับไฟหน้ามัวเลยฝุ่นยังไม่ล้างนะครับเพิ่งเปลี่ยนซีนโช๊คไปเพราะว่าซีนโช๊คกับยากันฝุ่นนะครับแล้วก็น้ำมันโช๊คเพราะว่ามันเลอะเกินไปก็เลยเปลี่ยนจับเปลี่ยนก่อนนอกนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เชื่อมคอท่อนะครับคอท่อมันร้าวนี่นะครับที่เพิ่งทำไปนะครับคอท่อมันร้าวให้ช่างทำเมื่อกี้ก่อนลงขายเนี่ยครับประมาณ2ชั่วโมงสภาพโดยรวมก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะเลอะไปหน่อยเพราะเขาใช้งานทุกวันแล้วก็ลุยน้ำลุยฝนนะครับท่อก็สวยอยู่นะถ้าล้างนี่สวยนะครับนี่โชคยังดีจานดิดหลังต้องเปลี่ยนนะครับบางแล้วยางหลังก็โอเคอยู่นะไฟเลี้ยวสวยเลยไฟท้ายสวยเบาะสวยนะครับสเตอร์ของแท้นะครับนี่โซ่ดีสเตอร์ดีโอ้โซ่พอใช้ได้ดิเพราะมันตั้งแล้วนี่แต่สเตอร์ยังดีอยู่นะครับยังไม่แหลมยังหนาอยู่ปักเท้าอะไรก็ยังดีนะครับก๊อกน้ำมันมีรั่วมีซึมนะครับน้ำมันที่ก๊อกมีซึมหน่อยนึงต้องไปดูว่าเพราะอะไรคาบูเดิมเครื่องแห้งดีนะครับยังไม่เยิ้มนะครับปักเท้าหน้ายางไม่ค่อยสวยละนี่ครับโลโก้มอกอยังมีอยู่โอเคลองมาดูระบบไฟบ้างดีนะครับไฟเลี้ยวหน้าหลังอ
ไฟท้ายนะครับโอเคแต่ก็ติดอยู่โอ้เครื่องก็มีดังนิดหน่อยนะครับเครื่องดีแต่ว่าดังช่วงบนอยู่ไม่รู้ดังเสียงอะไรอาจจะโซ่เราเริ่มอาจจะโซ่เราลิ้นเริ่มหย่อนนะอ๋อฝาเครื่องมีตรงนี้มีนิดนึงตะเกียงตรงนี้โอริงตรงน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องกับตรงนี้นิดหน่อยควันยังไม่ขาวนะครับโอเคนะครับสายไฟต่างๆก็ยังดีสายคัดสายคันเร่งยังดีนะครับสวยอยู่สายไมค์ก็ปกตินะครับสตาร์ทง่ายนะครับกดเบาๆไม่ต้องเร่งโอเคนะครับสภาพนี้เลยยางหน้าก็สวยนะโอเคเอาไปลุ้นต่อนะครับผมว่าร้านก็สวยแล้วแหละแต่ว่าเครื่องมีเสียงดังหน่อยนึงโอเคนะครับขอบคุณครับ